การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะสองห้าสัญญาปล่อยรถท้องถิ่นวันที่4/27ออกจากสถานี265ประยุทธ์รับส่งผู้โดยสารที่สถานีเรือทับทันจะมีรถสองแถวทุกคนที่ใช้เป็นสถานีต่อไปว่าโพสามความส่งจะลงสถานีห้วยทับผ่านตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านนำโดยถูกต้องครบถ้วนนะครับขบวนรถเที่ยวประชาชนที่1แบบขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่427นะครับจะกำหนดเวลา 18:29 นาทีนะครับผู้โดยสารติดต่อในการเที่ยวขบวนที่นี้นำสิ่งของและสัมภาระท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนที่เรียบร้อยด้วยครับออกจากสถานีห้วยทับถามแล้วจะนับ2สถานีป้ายจรถหนองแคนสถานีโอโซมอนที่สายเป็นสถานีต่อไปครับ
นี้